ในอดีตสหรัฐคือผู้นำด้านอุตสาหกรรมต่อเรือของโลกแต่วันนี้แค่อู่ต่อเรือเพียงแห่งเดียวของจีนกลับมีศักยภาพผลิตเรือรบได้มากกว่าสหรัฐทั้งประเทศรวมกันเจียงหนานชิปยาร์ดตั้งอยู่บนเกาะทางตะวันออกของเซี่ยงไฮ้มันคืออู่ต่อเรือที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกและกำลังกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตอาวุธทางทะเลของจีนอย่างเต็มรูปแบบจีนไม่ได้แค่ผลิตเรือได้เร็วขึ้นแต่ยังใช้กลยุทธ์ที่น่ากลัวกว่านั้นคือการผสานอุตสาหกรรมพาณิชย์เข้ากับยุทธศาสตร์กองทัพแบบแนบเนียนจนเรือขนส่งธรรมดาอาจกลายเป็นอาวุธที่อยู่ใกล้ฐานทัพสหรัฐโดยไม่มีใครระแคะระคายจีนเดินเกมรุกด้วยกำลังการผลิตส่วนสหรัฐจะรับมือยังไงและนั่นคือคำถามที่หลายประเทศเริ่มคิดก่อนจะสายเกินไปในช่วงปี 2510 ถึง 2520 สหรัฐเคยครองส่วนแบ่งตลาดเรือพาณิชย์ระดับโลกถึง 5% แต่เมื่อเวลาผ่านไปอุตสาหกรรมที่เคยเฟื่องฟูกลับหดตัวอย่างรวดเร็วในปี 2559 อู่ต่อเรือในอเมริกาลดลงมากกว่า 80% และในปี 2566 ส่วนแบ่งตลาดของสหรัฐเหลือเพียง 0.13% ของทั้งโลกเท่านั้นในขณะที่อีกฝากหนึ่งของมหาสมุทรจีนกลับเดินหน้าอย่างต่อเนื่องจากประเทศที่เคยสร้างเรือได้แค่ไม่กี่ลำในปี 2523 และทะยานแต่ 42.3 ล้านตันในปี 2566 ตัวเลขที่มากพอจะพลิกสมดุลของอุตสาหกรรมทั้งระบบเจียงหนานชิปยาร์ดคือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่อู่ต่อเรือธรรมดาแต่คือโรงงานต่อเรือแบบลายผลิตเชิงอุตสาหกรรมที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงด้วยเทคโนโลยีแบบโมดูล่าการก่อสร้างแบบแบ่งส่วนและพื้นที่กว้างใหญ่ระดับสนามบินเจียงหนานชิปยาร์ดกลายเป็นเครื่องจักรที่ปั๊มเรือออกมาได้ราวกับสินค้าในสายพานและในขณะที่อเมริกากำลังพยายามรักษาอู่ต่อเรือไม่ให้ปิดตัวจีนกำลังสร้างอู่ใหม่เพื่อรองรับคำสั่งผลิตทั้งเรือพาณิชย์และเรือรบในพื้นที่เดียวกันหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมอุตสาหกรรมต่อเรือที่เคยแข็งแกร่งของสหรัฐถึงกลายเป็นแบบนี้คำตอบไม่ใช่แค่เรื่องงบประมาณแต่คือความผิดพลาดเชิงโครงสร้างที่สะสมมานานนับ10 ปีโดยหลังสงครามเย็นจบลงในช่วงต้นทศวรรษ 2530 รัฐบาลสหรัฐเชื่อว่าภัยคุกคามหลักได้หมดไปงบกองทัพเรือจึงถูกลดลงอย่างต่อเนื่องเพื่อโยกทรัพยากรไปยังด้านอื่นและเมื่อไม่มีสงครามใหญ่รองรับรัฐสภาก็ลังเลที่จะอนุมัติงบลงทุนในอู่ต่อเรือหากนำงบประมาณของกองทัพเรือในปี 2532 มาปรับตามอัตราเงินเฟ้อและเปรียบเทียบกับที่ใช้อยู่จริงระหว่างปี 2532 ถึง 2566 สหรัฐสูญเสียเงินลงทุนสะสมไปมากกว่า 1.3 ล้านดอลลาร์มันเป็นตัวเลขมหาศาลที่แทบไม่ถูกพูดถึงแต่ความเสียหายไม่ได้จบแค่ตัวเลขเมื่อไม่มีเงินทุนสนับสนุนต่อเนื่องอุตสาหกรรมต่อเรือจึงไม่สามารถสร้างแรงจูงใจให้ภาคเอกชนลงทุนได้อู่เรือหลายแห่งเลือกไม่ขยายลายผลิตเพราะลูกค้าหลักมีแค่กองทัพเรือที่มักเปลี่ยนแผนไปมาเมื่อรัฐไม่มีคำสั่งซื้อที่แน่นอนอู่จึงไม่กล้าฝึกแรงงานไม่กล้าซื้อเครื่องมือใหม่และท้ายที่สุดก็ต้องปิดตัวลงและเมื่อโครงการใหม่ถูกผลักดันขึ้นมาจริงกลับกลายเป็นว่าหลายโปรเจกต์ล้มเหลวเช่นเรือพิฆาตซัมวอนคลาสที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าแต่ต้นทุนพุ่งทะลุเป้าใช้งานจริงได้น้อยหรือโครงการลิโทรัลคอมแบทชิปที่ออกแบบมาให้เร็วเบาและเหมาะกับชายฝั่งแต่กลับมีปัญหาด้านโครงสร้างและซ่อมบำรุงจนต้องลดบทบาทลงอย่างรวดเร็วนั่นทำให้กองทัพเรือสหรัฐติดอยู่กับจำนวนเรือรบระดับ 290-300 ลำมาตลอด 2 ทศวรรษแม้รัฐบาลชุดโอบามาทรัมป์หรือไบเดนจะประกาศนโยบายเพิ่มขนาดกองเรือแต่ความจริงที่อุตสาหกรรมไม่พร้อมกลับเป็นอุปสรรคที่ใหญ่กว่าคำสั่งจากผู้นำในขณะที่อเมริกาชะลอการลงทุนจีนกลับเดินเกมตรงกันข้ามรัฐบาลกลางไม่ได้แค่อัดฉีดงบประมาณแต่ยังออกแบบระบบที่ผสานอุตสาหกรรมพาณิชย์ให้เข้ากับยุทธศาสตร์กองทัพอย่างแนบเนียนในปี 2559 จีนประกาศใช้กฎหมายการขนส่งเพื่อการป้องกันประเทศโดยกำหนดให้เรือพาณิชย์กลุ่มสำคัญเช่นเรือคอนเทนเนอร์เรือบรรทุกสินค้าเทกองและเรือเฟอร์รี่ต้องสร้างตามมาตรฐานที่สามารถใช้ในภารกิจทางทหารได้ทันทีแนวคิดที่เรียกว่าการหลอมรวมพลเรือนกับทหารได้เปลี่ยนอุตสาหกรรมต่อเรือพาณิชย์ให้กลายเป็นกำลังสำรองของกองทัพในเวลาที่ประชาคมโลกร่วมมือกันเรื่องเศรษฐกิจจีนกลับลงทุนอย่างต่อเนื่องโดยไม่เป็นข่าวในเรือพาณิชย์ที่พร้อมรบหนึ่งในตัวอย่างที่น่าจับตาคือการซ้อมรบช่วงปี 2565 ที่จีนใช้เรือเฟอร์รี่โดยสารจากสายเรือพลเรือนขนรถถังและยุทโธปกรณ์ข้ามช่องแคบไต้หวันด้วยการโหลดผ่านระบบแรมด้านข้างเรือโดยอุปกรณ์ทั้งหมดถูกพรางให้ดูเหมือนขนส่งปกติเป็นการซ้อมที่ไม่ต้องยิงแต่ทุกภาพคือข้อความที่กองทัพอื่นต้องอ่านให้ออกที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือจีนได้พัฒนาระบบยิงมิสไซล์แบบบรรจุตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 30 ฟุตที่สามารถซ่อนบนเรือสินค้าธรรมดาและเคลื่อนผ่านจุดยุทธศาสตร์อย่างแนบเนียนแม้ยังไม่มีหลักฐานว่าใช้งานได้จริงแต่เพียงแค่มีเทคโนโลยีนี้อยู่ก็เพียงพอจะเปลี่ยนวิธีคิดด้านความมั่นคงไปทั้งระบบ
ในขณะเดียวกันจีนยังใช้เทคโนโลยีจากภาคพาณิชย์อย่างชาญฉลาดทั้งระบบควบคุมเรือด้วยคอมพิวเตอร์แบบ off the shelf หรือชิ้นส่วนสำเร็จรูปจากอุตสาหกรรมทั่วไประบบเน็ตเวิร์กมาตรฐานอุตสาหกรรมรวมถึงการต่อเรือแบบ modular assembly ที่แบ่งโครงสร้างเป็นชิ้นเล็กๆแล้วประกอบเข้าด้วยกันในเวลาอันรวดเร็วเช่นในเรือรบรุ่นใหม่อย่างท้าย 054B ที่ใช้ระบบเหล่านี้แทบทั้งลำทั้งหมดนี้ทำให้จีนผลิตเรือรบใหม่ได้เร็วกว่าที่เคยเป็นและมีความยืดหยุ่นสูงกว่าสหรัฐซึ่งยังยึดกับระบบอุตสาหกรรมแบบเดิมแม้จีนจะมีจำนวนเรือรบมากขึ้นอย่างรวดเร็วแต่สหรัฐก็ยังครองความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีและประสบการณ์ในหลายด้านโดยเฉพาะเรือดำน้ำและการบินทางทะเลปัจจุบันกองทัพเรือจีนมีเรือรบกว่า400ลำและคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น435ลำภายในปี2573ขณะที่สหรัฐมีเรือรบราว295ลำและมีแผนเพิ่มเป็น381ลำภายในปี2597แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นจำนวนเรือจะลดลงเหลือ283ลำในช่วงปี2570เพราะต้องปลดประจำการเรือรุ่นเก่าส่วนในด้านคุณภาพเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐยังคงเหนือกว่าทุกประเทศในโลกด้วยกองเรือกว่า 66-71 ลำและมีเซลล์ยิงแนวตั้งมากถึง 1,168 ช่องขณะที่จีนยังล้าหลังราว 10-20 ปีในเทคโนโลยีดำน้ำแม้จะเร่งผลิตเรือรุ่นใหม่ออกมาปีละหลายลำก็ตามส่วนเรือบรรทุกเครื่องบินแม้สหรัฐจะมีประสบการณ์มากกว่า100ปีแต่จีนก็เร่งเครื่องอย่างจริงจังโดยออกแบบและสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินเองแล้ว2ลำรวมถึงฟู่เจี้ยนหรือท้าย 003ที่ถือเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกของจีนที่ใช้ระบบยิงเครื่องบินแม่เหล็กหรือ EMAL แบบเดียวกับเรือชั้นฟอร์ดของสหรัฐและภาพถ่ายดาวเทียมในปี 2568ยังเผยให้เห็นโครงสร้างของไทย 004ซึ่งคาดว่าจะใช้พลังงานนิวเคลียร์เต็มระบบโดยรวมแล้วจีนอาจมีเรือรบมากกว่าในอนาคตแต่ในแง่ประสบการณ์สนามรบและระบบสนับสนุนจีนยังอยู่ในช่วงเร่งสะสมศักยภาพขณะที่สหรัฐผ่านจุดนั้นมาแล้วหลายทศวรรษหากแนวโน้มนี้ยังดำเนินต่อไปโดยที่จีนยังคงผลิตเรือรบได้เดือนต่อเดือนและสหรัฐยังเผชิญปัญหาข้อขวดในระบบอู่ต่อเรือดุลอำนาจทางทะเลในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอาจเปลี่ยนเร็วกว่าที่คาดไว้คำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่ว่าใครมีเรือมากกว่าแต่คือใครมีความยืดหยุ่นในการปรับตัวได้เร็วกว่าท่ามกลางภัยคุกคามใหม่จีนอาจยังขาดประสบการณ์ในปฏิบัติการทางทะเลระยะไกลแต่ความสามารถในการปรับใช้เรือพาณิชย์ให้เป็นหมากในเกมทหารคือแนวทางที่คาดเดาได้ยากและนั่นคือสิ่งที่ทำให้คู่แข่งวางแผนตอบโต้ได้ยากยิ่งขึ้นในทะเลจีนใต้จีนได้สร้างฐานทัพและโครงสร้างถาวรบนเกาะเทียมหลายแห่งเรือของจีนทั้งพลเรือนและทหารถูกใช้ร่วมกันอย่างกลมกลืนขณะที่ในกรณีไต้หวันจีนได้เพิ่มการซ้อมรบรอบเกาะอย่างถี่ขึ้นในช่วงไม่กี่ปีและทุกครั้งที่เกิดแรงตึงเครียดเรือพาณิชย์บางลำก็ปรากฏอยู่ในพื้นที่โดยไม่มีสาเหตุว่ามีภารกิจอะไรพันธมิตรของสหรัฐเช่นญี่ปุ่นและออสเตรเลียจึงเริ่มขยับเช่นกันญี่ปุ่นเพิ่มงบกองทัพทะลุกรอบเดิมและได้ตั้งเป้าสร้างกองเรือที่มีความสามารถรับมือกับเรือพลเรือนที่ไม่ธรรมดาออสเตรเลียร่วมมือกับสหรัฐและสหราชอาณาจักรในโครงการออคัสเพื่อพัฒนาเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์และเสริมแสนยานุภาพทางทะเลเพื่อถ่วงดุลอิทธิพลของจีนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในสมรภูมิที่ไม่จำเป็นต้องยิงก่อนเพื่อแพ้หรือชนะความพร้อมด้านอุตสาหกรรมและความสามารถในการลงมือผลิตจริงกำลังกลายเป็นตัวแปรใหม่ที่กำหนดว่าใครจะควบคุมทะเลในศตวรรษนี้เจียงหนานชิปยาร์ดอาจดูเป็นแค่ชื่อของอู่ต่อเรือแห่งหนึ่งแต่ในความเป็นจริงมันคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ในเกมอำนาจทางทะเลในขณะที่สหรัฐยังคงต่อสู้กับระบบอุตสาหกรรมที่กระจัดกระจายจีนกลับหลอมรวมสายการผลิตเอกชนและกองทัพเข้าด้วยกันอย่างแนบเนียนประเทศหนึ่งใช้โมเดลการประมูลโครงการและสัญญาจ้างที่เปลี่ยนไปทุก4ปีอีกประเทศหนึ่งใช้แผนระยะยาว20ปีที่ทั้งระบบถูกปรับให้เดินไปในทิศทางเดียวกันเมื่ออู่ต่อเรือกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของอำนาจประเทศที่ควบคุมกระบวนการผลิตได้เร็วกว่าถูกกว่าและซ่อมได้บ่อยกว่าย่อมได้เปรียบแม้จะมีประสบการณ์น้อยกว่าหรือเทคโนโลยีด้อยกว่าในบางมิติสุดท้ายสงครามทางทะเลอาจไม่ได้เริ่มต้นที่สมรภูมิแต่มันอาจเริ่มที่โรงงานและใครที่หยุดสร้างก่อนก็คือฝ่ายที่เริ่มแพ้ก่อน